วันนี้โอ้หน้าหนาวแล้วยังมีโอกาสได้เห็นลูกคอกแดงๆอีกฮะตัวเล็กยังเล็กอยู่เลยโอ้ยังมีตัวขนาดนี้อีกแม่ยังมองไม่เห็นแล้วน้ำมันค่อนข้างที่จะขุ่นเนี่ยเจอมาดูคอกแดงๆกันใกล้ๆกินแต่มันขึ้นแบบไม่ต่อเนื่องผมมาแวบๆแล้วก็ไปผมมาแวบๆแล้วก็ไปอันนี้ก็อายุนับประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้วตัวเริ่มโตแล้วเริ่มดำได้ลึกขึ้นนะแวบๆก็หายแวบๆก็หายคือลงไปหากินในใต้น้ำด้วยโผล่แล้วโผล่ไปอีกอย่างนั้นนะดูชะโดหาคอกชะโดจะเป็นอย่างนี้นะเริ่มโตแล้วก็จะลงน้ำได้นานโน่นฮะแม่โผล่หัวทางนู้นโผล่เก๋ไก่นะครับก็เก็บภาพบรรยากาศของคอกชะโดแดงๆต้นหนาวไปแล้วกันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามและชมช่องกินตะไนจารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับผมสวัสดีครับ